ไซเรนเป็นสัตว์ประหลาดในเทพกลนำกรีกที่มีรูปร่างส่วนบนเป็นมนุษย์สวยงามส่วนล่างเป็นนกหรือปลามีเสียงเพลงอันไพเราะจับใจจนสามารถล่อลวงนักเดินเรือให้เข้ามาใกล้โขดหินและจมน้ำตายได้เสียงเพลงของไซเรนเปรียบเสมือนยาพิษที่ทำให้ผู้คนหลงไหลและทำตามโดยไม่สามารถต้านทานได้ตำนานเล่าขานว่าไซเรนอาศัยอยู่บนเกาะกลางทะเลและเมื่อมีเรือผ่านมาใกล้ๆพวกมันจะใช้เสียงเพลงอันไพเราะล่อลวงนักเดินเรือให้เข้ามาใกล้เรือจะประสบอุบัติเหตุจมน้ำตายและร่างของนักเดินเรือก็จะกลายเป็นอาหารของไซเรนไป